เป็นความสุขที่อัศจรรย์กว่านี้จะเรียกว่าความสุขนี้ยังน้อยไปต้องเรียกว่าความเป็นอิสระอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์หรือเรียกว่าพระนิพพานเข้าใจคำว่าเป็นอิสระไหมเป็นอมตะไม่ใช่อมตะกายนี่นะไม่ใช่ว่าร่างกายนี่เราไม่ตายนะไม่ใช่คำว่าอมตะในที่นี้เป็นอมตะธาตุเป็นผู้มั่นคงเป็นผู้ไม่หวั่นไหวเป็นอมตะเป็นผู้ไม่เกิดนะเป็นอิสระสูงสุดนะอยู่เหนือสุขเหนือทุกข์นี่เห็นไหมนี่เป็นความสุขเป็นความละเอียดเป็นความเป็นอิสระสูงสุดเป็นเป้าหมายสูงสุดของการศึกษาธรรมะเป็นเป้าหมายสูงสุดของศาสนาที่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานท่านสอนมาถึงจุดนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้คนเป็นคนดีเท่านั้นศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีแต่ท่านสอนถึงการไม่เกิดมาถึงจะเกิดมาก็อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยนะเวียนอยู่เงี้ยบางคนเนี่ยนะบางคนที่เป็นลูกอาจจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่เขามาก่อนก็ได้คนที่เป็นลูกอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ถ้านักภาวนาเป็นจะพูดเรื่องจิตเท่านั้นบ้านเรานี่นะถึงจะอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ก็จริงแต่ไม่รู้จักครูบาอาจารย์เลยเมืองอุดรเนี่ยเป็นเมืองธรรมะนะเมืองอุดรครูบาอาจารย์แต่ละองค์นี่โอ้ยท่านเลิศมากแต่เราไม่รู้จักครูบาอาจารย์เลยเราไม่รู้เลยว่าท่านสอนอะไรไปหาพระก็ไปดูดวงเราไม่รู้เลยว่าท่านสอนนะไปดูดวงไปขอหวยเมื่อก่อนนี่ไปกับป้านี่ป้านั่งอยู่นี่ไปกับป้าขี่รถอีแตนไปจำได้เลยว่าไปวัดอยู่ที่ขอนแก่นวัดถ้ำอินแปลงหรืออะไรสักอย่างนะใช่ไหมไปอะไรไปดูดวง นี่ป้านั่งอยู่นี่มีพยานเลยนี่เราพูดเรื่องจริงไม่ได้แต่งแต้มมาเลยขับอีแตนไปเป็นคันรถยายก็ไปหยุดก่อนยายยังไม่ตายยังแข็งแรงอยู่โอ้ยไปขอหวยพาเราไปกินน้ำอะไรก็ไม่รู้ไปตักเอาน้ำในหินที่ว่าเป็นปากยักษ์ว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์น้ำอมฤตว่าสันเอามาให้เราก็กินพาเรานับถือโดเรมอนเราก็นับถือตอนนั้นเราไม่รู้จักอะไรหรอก อย่าไปพูดเรื่องศาสนาเลยนะพาเรานับถือโดเรมอนเราก็นับถือเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะที่ไปก็เพราะอะไรนะก็เพราะอยากรวยแต่เราไม่รู้เรื่องหรอกแต่ป้าเป็นอย่างนั้น อยากถูกหวยอยากรวยก็วิ่งแสวงหากันเห็นไหมแต่เรารู้ก่อนแล้วทีนี้ ทีนี้ต้องฟังแล้วนะป้า จะพาออกจากทุกข์แล้วนะ นู่นถามอีนั่นเห็นไหมอีนั่นน่ะเศรษฐีตัวจริงเห็นไหมบ้านเนี่ยยังขึ้นฤหาสน์มีลิฟต์ด้วยทำไมเขาทิ้งมาบวชล่ะเขาหาอะไรนะอีนี่ถวายเงินให้ทำบุญนี่เป็น10 ล้านเนี่ยเมื่อก่อนขี้เหนียวไม่เคยให้ใครหรอกเมื่อก่อนนะคนประเภทนี้ไม่มีทางเป็นหนี้ไม่มีหนี้พวกนี้เพราะขี้เหนียวคิดดูว่าให้ทานได้เห็นไหมคนที่มีธรรมะเป็นที่พึ่งสามารถขจัดความตณีทีเหนียวในใจตนได้ทีนี้อยู่ดีๆมาบวชแล้วก็เอะใจเฮ้ยอีบวชเหรอร้องไห้บวชแบบงงๆเหมือนกัน แล้วเราก็งงเฮ้ยอีบวชได้ยังไงวะป
วันนี้ถามอีรู้อย่างนี้บวชตั้งนานแล้วนะอีพูดเลยนะรู้อย่างนี้บวชตั้งนานแล้วนะแสดงว่าถ้าบวชแล้วไม่ดีเขาก็กลับไปอยู่บ้านเขาสิบ้านมีไว้ให้คนสวนอยู่อุ้ยเราดูแล้วหลังนั้นไม่ต่ำกว่า50 ล้านหลังนั้นนะสร้างไว้ให้คนสวนอยู่ ไปอยู่วัด อยู่กับกู2 คนเมื่อก่อนเห็นไหมแสวงหาอะไรกันแน่สมบัติข้างนอกมันเอาไปไม่ได้หรอกคนฉลาดย่อมเปลี่ยนสมบัติข้างนอกเป็นสมบัติของใจนะอาศัยสมบัติข้างนอกเพื่อเลี้ยงกายให้กายนี้ไม่ลำบากเกินไปนะอาศัยกายที่ไม่ลำบากเกินไปเพื่อพัฒนาจิตมันควรเป็นอย่างนี้อันนี้อะไรนะทรมานกายอาศัยสมบัติมาเลี้ยงใจต่างกันมากเลยทีนี้พอจะตายพวกก็ขายหมดทีนี้นะพอป่วยมาอะไรมีที่ไรที่นาก็เอาไปเข้าจำนองจองจำเพื่อจะรักษาตัวเองตาลปัดไหมล่ะ เขาเรียกอะไรตาลปัดก็ไม่ใช่นะวิบัติ มันประหลาดเห็นไหมมันก็แปลกอยู่นะแม้แต่บุญเนี่ยเรายังไม่รู้จักเลยนี่จะชวนเรามาทำแจกข้าวยายอีกนะ นะจะชวนเราว่าต้องมานะป้าบอกจะทำบุญแจกข้าวยายว่าอย่างนั้นมันก็ดีอยู่หรอกนะทำบุญประเภทนั้นถือว่าสร้างความกตัญญูแก่บิดามารดาถามว่าดีไหมดีนะแต่เรากลับมองประเพณีนั้นผิดไปเราคิดว่าถ้าไม่ทำแล้วยายจะไม่ได้บุญแสดงว่าขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นแดนเกิดกรรมเป็นผู้ติดตามกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสวดอยู่ทุกวันเราทำกรรมอันใดไว้เราย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนั่นหมายความว่ากรรมทั้งหมดเป็นเกิดจากเรากระทำไม่มีสามารถทำให้กันได้ไม่มีทางพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่าเราตถาคตไม่สามารถที่จะให้สติปัญญาแก่บุคคลอื่นได้เราตถาคตไม่สามารถที่จะแก้กรรมของใครได้นะไอ้พระหัวโล้นๆนะที่ว่าไปแก้กรรมให้คนนั้นให้คนนี้เก่งเกินกว่าพระพุทธเจ้าแล้วจริงไหมพระพุทธองค์ท่านตรัสเองว่าเราตถาคตไม่สามารถที่จะแก้กรรมของใครได้ถ้าพระพุทธเจ้าถ้ากรรมเขาเรียกว่าถ้าบุญนั้นอุทิศให้กันได้พระพุทธเจ้าจะมีบุญแค่ไหนฮะท่านจะไม่ปิดนรกแล้วเหรอนี่คิดแค่นี้ก็น่าจะพอมองออกแล้วนะว่ามันให้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นให้สร้างด้วยตัวเองอย่าไปรอใครทำให้ไม่แต่งานศพอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ทำอย่างนี้เดี๋ยวเกิดไม่ครบ32นี่บ้านเราเลยนี่คนอีสานบ้านเรานะฟังไว้ให้ดีทีนี้จะเก็บกระดูกที่นี่ต้องปั้นหุ่นแหละปั้นหุ่นเป็นรูปคนรูปคนก็เป็นรูปมีหัวมีแขนมีขาเอาเหรียญไปวางไว้32 เหรียญนั่นเป็นประเพณีไม่ใช่ศาสนาเข้าใจคำว่าประเพณีไหมไม่ใช่ศาสนาแสดงว่าพวกฝรั่งพวกเมืองนอกคงไม่เกิดครบ32สักคนจริงไหมพระที่ตายอยู่ในป่าไม่ได้เผาคงไม่ได้เกิดนั่นแหละถูกไหมเพราะไม่มีประเพณีพวกนี้ไม่มีใครไปเผาไม่มีใครไปปั้นหุ่นนี่มองให้มันกว้างๆหน่อยให้มันเกิดสติปัญญาครูบาว่านะเราอย่ามองแค่ว่าพากันทำตามกันมาพ่อแม่พาทำไปยังไงก็จะทำอย่างนั้นประเพณีบางประเพณีมันไม่ถูกก็ควรลบทิ้งซะมันไม่ใช่ศาสนานะเป็นแค่ประเพณี
ถูกเขาหลอก ถูกพวกหัวโล้นนี่หลอกเอาซอง หนักเข้าจะไปซื้อโกรธไว้วัดทีนี้ซื้อกำแพงนู่นเท่าไหร่นะ15,000 เอาเงินมาทำกุฏิดีกว่าได้ประโยชน์กว่านะแล้วก็เอากระดูกแม่นั่นแหละเอากระดูกยายน่ะไปไว้บ้านเพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นบิดามารดาบูชากระดูกท่านเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนี่สิ่งที่ควรเอาแม่ไปไว้วัดทำไมนะเอาไปไว้ทำไมไม่กลัวเขาเหงาเหรอนะก็ลองคิดดูดิถ้าตัวเองไปอยู่วัดนี้ไม่เหงาเหรอ โอ้ยมันเป็นประเพณีไม่ใช่ศาสนานะนี่เรากล้าพูดเลยเพราะอะไรเราไม่อยากให้คนโง่งมงายอีกต่อไปแล้วให้เกิดสติปัญญาบ้างชาวพุทธเราโดยเฉพาะคนอีสานเรานี่นะอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์สักอย่างแต่ไม่รู้เลยว่าครูบาอาจารย์สอนอะไรไปวัดก็ไปขอศีลเนี่ยนี่บ้านเรานี่แหละเบญจศีลหลายมะยังพันเต วีซุงลักขณาทายาเอาละนี่ศีลคือข้อห้ามข้อปฏิบัติไม่ต้องไปขอกับใครรู้อยู่แล้วว่าศีล5มีอะไรปฏิบัติเอาเลยนะไม่ใช่ไปขอพระไม่มีศีลให้หรอกพระเป็นผู้บอกศีลเท่านั้นบอกรู้แล้วก็ปฏิบัติเอานะศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิด นะทุกข์จากการโกหกมีอะไรมั่งกังวลใจกลัวเขาจับได้นะกลัวเขาว่าเราโกหกคือมันจะมีแต่ความกังวลใจเรียกว่าทุกข์ความทุกข์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นมาเลยหากเราไม่โกหกเห็นไหมศีลจึงเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดนี่คือผู้มีปัญญารักษาศีลนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทำผิดศีลปุ๊บย่อมมีความกังวลใจนะเพราะฉะนั้นศีลนี่ไม่ต้องไปขอใครจะไปขอทำไมอ่ะเพราะว่าศีลคือข้อห้ามข้อปฏิบัติศีลนี่เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจเนี่ยบริสุทธิ์โดยเนื้อศีลบริสุทธิ์ล้วนๆแต่ผู้ที่จะเข้าถึงศีลนั้นเข้าถึงไหมเข้าถึงความบริสุทธิ์นั้นไหมบุคคลใดมีศีลเต็มหัวใจเนี่ยนะจนใจนี้เป็นศีลปิดนรกเลยเพราะเหตุที่ไปสู่อบายภูมิไม่ปรากฏไม่มีเหตุที่จะตกไปสู่โลกที่ชั่วไม่มีเห็นไหมพุทธเจ้าท่านรับรองเลยว่าบุคคลใดที่ปฏิบัติตามศีลจนศีลนี่เข้าถึงใจบุคคลนั้นจะไม่ตกสู่โลกที่ชั่วนะอาจหารเลยใจนี่อาจหารมั่นคงเลยว่าเราไม่ตกต่ำกว่านี้เราไม่ถอยเกินนี้อีกแล้วเห็นไหมนี่แหละคือศีลอนุภาพของศีลบุคคลใดปฏิบัติตามศีลศีลย่อมรักษาเราแต่เราไปรักษาแต่ข้อศีลไงนะซึ่งเมื่อก่อนครูบาก็เป็นรักษาศีลนี่ทุกข์มากเพราะเราไม่รู้จักศีลนะเราไม่รู้จักศีลเลยว่าเพื่ออะไรแต่เราก็รักษาไปทุกข์มากนี่ศีล บางก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะเพราะว่าเราก็คุยกับญาติโยมไม่เก่งแต่ถ้าคุยกับพระนี่มันเลยนะถ้าคุยเรื่องภาวนานี่ไม่มีติดไม่มีขัดเลยแต่ถ้าคุยเรื่องพวกนี้เราไม่รู้จะเริ่มยังไงเพราะว่ามันเยอะกูจะปรับความเห็นของคนให้เข้าสู่ความจริงได้นะเข้าสู่สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอนจริงๆนะเราจมอยู่แต่กับความเชื่อจมอยู่กับประเพณีนะเห็นเลยว่าอีสานเราเนี่ย22 คลอง 14เนี่ยเพี้ยน
นะเยอะทุกเดือนมีหมดประเพณีแจกแจกข้าวอะไรหนักเข้าเมื่อก่อนยายพาไปฟังเทศพระเวสสันดรไอเราก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอกพระแหล่อะไรก็ไม่รู้ก็ไปนั่งฟังเพราะมันหนีไม่ได้ยายก็ไปฟังเพราะคิดว่าฟังจบแล้วจะได้ไปเกิดในยุคพระศรีอานว่ะ โดยเฉพาะคนอุดรเรานี่แหละโอ้ยเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงไกลศาสนาเหลือเกินใครว่าเราอยู่ใกล้ศาสนาไกลศาสนาเหลือเกินศาสนาเป็นศิลปะแห่งการพ้นจากทุกข์นะเป็นวิชาใช้ดับทุกข์เป็นวิชาที่เข้าไปเห็นทุกข์นะนี่คือศาสนาเนื้อแท้ของศาสนาก็เพื่อดับทุกข์ไม่ใช่ประเพณีนะไม่ต้องมานั่งสวดมนต์อ้อนวอนขอแม้แต่ไปทำบุญนี่สาธุว่ะบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้เฮ็ดมาในมือนี้ได้ทานในมือนี้เขาอุทิศแด่เจ้ากรรมนายเวรนะเทวดาทั้งหลายอินพรหมยมยักษ์ไล่ไปสุดท้ายขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำรวยถือเลข3 ตัว จริงๆไม่ต้องนั่งยิ้มหรอกอุ้ยถือหลายคนอยู่นี่ทำบุญเสริมกิเลสนะนั่นแหละคือการทำบุญเสริมกิเลสแทนที่การให้ทานเป็นการสละออกถูกไหมนะเป็นการสละออกเพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่นสำคัญว่าเป็นของเรารู้จักแบ่งปันให้คนอื่นบ้างจนสามารถแบ่งปันชีวิตทานอารมณ์ทานชีวิตตนเองได้แต่เรากลับทานเพื่อหวังทานเพื่อหวังตัวครูบาเองเนี่ยเป็นมาแล้วนะทานเพื่ออวดอันดับแรกนี่ทานบ้านเรานี่แหละไม่ต้องเอาไกล ไปเสียบไม้กับต้นผ้าป่าไปเขียนชื่อเขาไม่อ่านก็โกรธ จริงไหม ใครเป็นมั่งสารภาพมา เขียนเนี่ยเขาไม่อ่านชื่อก็เริ่มงอนแล้วนั่นเขาเรียกว่าทานเพื่ออวดซึ่งครูบาก็เป็นทานเพื่ออวดอยากให้คนอื่นว่าเราดีว่าเราเป็นคนใจบุญให้ทานพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญทานชนิดนี้ทานประเภทที่2ทานหวังผลหวังร่ำหวังรวยหวังเทวดาหวังเป็นเกิดในภพภูมิที่ดีทานพระขอให้พระเจ้าศาสนาดีเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีเป็นอะไรเป็นนี่ไปเห็นไหมไปเกิดเป็นเทวดาบ้างทานประเภทนี้เป็นการทานเสริมกิเลสทั้งนั้นพระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญกับดูถูกด้วยซ้ำพระพุทธองค์กับดูถูกทานประเภทนี้คือไม่ให้ค่าเลยแต่พระในยุคสมัยนี้กลับมาสอนกันกลับมาสอนให้ทานประเภทนี้ว่าทำอย่างนี้จะได้ไปสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้เราบอกเนี่ยพากันเมาพากันหลงพระพุทธเจ้าไม่สอนทานชนิดที่3เป็นการทานเพราะเห็นประโยชน์ทานให้ไปเลยโดยไม่หวังสิ่งใดเพราะว่านี่เป็นประโยชน์แล้วเขาจะทำสิ่งนี้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นประโยชน์แล้วที่จะเสียสละเงินนี้ไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมทานชนิดนี้ถือว่าดีพระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญแต่ยังไม่ใช่ทานชั้นเลิศยังแต่ถือว่าดีนะถือว่าเป็นเหตุที่ต่อไปสู่การทานชนิดที่พิเศษขึ้นไปส่วนทานอีกชนิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญได้ยกย่องว่าเป็นยอดของทาน
เพราะเห็นว่าตัวเองนี่หวงทานเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นความหวงแหนเห็นว่าตัวเองหวงแล้วสละออกซะทานชนิดนี้เป็นทานที่เลิศที่สุดหากสมบัติข้างนอกมันยังทานไม่ได้อย่าพูดถึงมันจะทานอารมณ์เลยอย่าพูดถึงการทานชีวิตเลยไม่มีทางไม่มีทางไกลนักระหว่างเห็นไหมนี่การทานเราอยู่ในทานชนิดไหนครูบาเป็นมาหมดทุกทานนะเราถึงรู้แจ้งว่าทานเป็นยังไงเราลองพิจารณาตนเองว่าเราอยู่ในทานประเภทไหนอยู่และเราจะพัฒนาไปสู่ทานชนิดไหนนะเห็นไหมนี่แค่การให้ทานนะชาวพุทธเรายังไม่รู้จักเลยทานด้วยความหวังเข้าใจคำว่าบุญก็ผิดโอ้คนนั้นเขามีบุญเยอะนะเขามีเงินมีทองนั่นเขาคิดว่าการมีบุญคือการร่ำรวยผิดเลยคำว่าบุญคือความปีติใจความอิ่มเอมใจความเบิกบานใจความเบาใจความสบายใจนั่นเป็นบุญไม่ใช่คนรวยนะไม่ใช่ว่าคนร่ำคนรวยเป็นคนมีบุญไม่ใช่เพราะเราเคยได้ยินได้ฟังว่าเขาทานแล้วเขาจะร่ำรวยอันนั้นเป็นสมบัติเก่าไม่อยากได้มันก็ได้หากสร้างเหตุไว้หากสร้างเหตุไว้ไม่อยากได้มันก็ได้มันเป็นสมบัติเก่าเขาคนประเภทนี้ทำงานเพียงเล็กน้อยนะก็สามารถทำเงินได้นะเพราะว่ามันมีเหตุมีปัจจัยที่ได้มาของเงินไม่ใช่มีใครมาปลูกเสกให้นะอยู่ดีเทวดาเงินมาให้ไม่มีเห็นแต่เสียเหงื่อใช้สติปัญญาตนแสวงหาทั้งนั้นเหนื่อยกายทุกอย่างกว่าจะได้เงินมามันมีเหตุทั้งนั้นนะดูให้มันดีๆนะมันมีเหตุมันจึงมีผลนะเราทานปุ๊บเราก็อยากรวยเพราะเราคิดว่าบุญคือความร่ำรวยความเข้าใจผิดอย่างมากของชาวพุทธบุญคือความเบาใจทำแล้วสบายใจปิติใจอิ่มเอมใจเบิกบานใจนั่นเป็นบุญอย่างยิ่งบุญสูงสุดคือความสงบนี่จึงเรียกว่าเป็นบุญไม่ใช่ว่าคนมีเงินเป็นบุญมีคนเป็นคนมีบุญนะโจรมันก็มีบุญเหมือนกันโจรไปปล้นเงินมาแสดงว่าพวกคอร์รัปชันคนมีบุญนะสิฮะถูกไหมพวกปล้นธนาคารแล้วคนมีบุญมันมีเงินเหมือนกันต้องมองให้มันรอบนะชาวพุทธให้มีสติปัญญานี่แหละใครว่าศาสนาพุทธมันเจริญในเมืองไทยครูบากล่าวว่ามันไม่เจริญเลยเรากลับมองไม่เห็นว่าศาสนาที่เจริญในเมืองไทยเนี่ยมีแต่ประเพณีสวดมนต์ก็สวดต่ออายุหน่อยนึงก็ไปแก้กรรมกันนะเห็นไหมมันไม่มีความเข้าใจในหลักของศาสนาเลยมีแต่ความเชื่อไม่รู้จะพูดอะไรให้มันเข้าใจธรรมะหากเราจะออกจากความเชื่อประเภทนี้ไม่ได้นะเราจะไปต่อไม่ได้เราจะหลงวนเพราะความอยากของเรานำหน้าที่มันไปแก้กรรมก็เพราะอะไรเพราะอยากกันแหละอยากพ้นอยากสุขสบายขึ้นนะอยากร่ำอยากรวยไปสะดอกเคราะห์กันอย่างนี้แห่กันไปดูดวงอย่างเงี้ยนะไปแก้ดวงมันว่าจริงไหม นะเมื่อไหร่ก็ตามหากมองที่เหตุได้จะเห็นผลทันทีนี่พระพุทธเจ้าสอนให้มองที่เหตุเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเธอจงเป็นผู้สำรวมระวังรักษาเหตุด้วยกำลังของสติปัญญาเหตุที่เป็นโทษเธอควรงดเว้นเสีย
เหตุที่เป็นกุศลเป็นความเจริญขึ้นเธอจงเพียรสร้างเห็นไหมอยากได้ความสงบก็สร้างเหตุให้ถึงความสงบสิฮะไม่มีเราไปอ้อนวอนขอน่ะอ้อนวอนขอมาทั้งชีวิตมันร่ำรวยไหมเราถามหน่อยนะไปขอพญานาคเนี่ยสมมุติว่าคนที่มีสวนยางอยู่แค่10 ไร่นะเราลองไปอ้อนวอนขอพญานาคดูนะขอให้ได้น้ำยางเท่ากับ100 ไร่มันจะเป็นไปได้ไหมมันไม่มีทางหรอกมียาง10 ไร่นั่นคือเหตุผลของมันก็คือจะได้ผลแค่10 ไร่ต่อให้ร้านค้าเราเนี่ยทั้งร้านขายได้1,000,000นะขายจะหมดร้านแล้วรวมเงินได้1,000,000จะให้มันขายได้10 ล้านมันเป็นไปได้ไหมไปอ้อนวอนขอเทพเทวดาองค์ไหนครับเพราะเหตุมันมีแค่นั้นผลมันจึงมีแค่นั้นนะอยากได้10 ล้านก็สร้างเหตุมันถึง10 ล้านนี่นะอยากได้ความสงบจงสร้างเหตุให้ถึงความสงบนะอยากได้บุญจงสร้างเหตุให้เป็นบุญทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากเหตุเท่านั้นเป็นเหตุเท่านั้นผลก็อยู่ในเหตุเหตุดีผลดีทำดีจึงดีนะไม่มีทำดีแล้วได้ดีทำดีดีเลยไม่ได้ดีเลยเพราะเหตุดีผลก็ดีไม่มีคำว่าทำดีแล้วได้ไม่ดีไม่มีทางนั่นเพราะคนทำดีแล้วหวังผลแล้วมันผิดกับผลของที่ตัวเองหวังไงตัวเองคิดว่าทำดีแล้วหวังว่าจะได้รับการยกย่องตอบได้รับการยอมรับได้รับเหมือนว่าทำบุญแล้วอยากร่ำรวยนะก็จะเป็นพอไม่ร่ำรวยก็ไปโทษว่าไม่มีบุญทำดีไม่ได้ดีนี่คือความเข้าใจผิดนะทำดีคือดีเลยไม่มีทำดีแล้วไม่ดีนะชาวพุทธเราควรที่จะพิจารณาสิ่งนี้ดูที่ครูบาพูดมีแต่ความเชื่อกว่าเราจะออกจากความเชื่อนั้นได้นะกว่าเราจะเห็นความจริงได้ครูบาเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรหากไม่เกิดขึ้นกับตนเองแต่เราฟังไว้แม้แต่ครูบาพูดนี่ก็อย่าเพิ่งเชื่อให้ไปไข้ควรด้วยสติปัญญาตนในที่นี้มีใครรู้ไหมว่าตัวเองเกิดวันไหนรู้ไหมป้ารู้ไหมรู้แล้วถ้ายายบอกผิดล่ะเห็นไหมความจริงแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราเกิดวันไหนนี่ยกตัวอย่างตัวครูบานี่ไม่ต้องเอาไกลนะในบัตรบอกเกิด13 พฤศจิกานะในบัตรบอกเกิด13 พฤศจิกาแม่ตัวเองก็บอกว่าเราเกิด13 พฤศจิกาแต่ยายกับป้ากับบอกว่าเราเกิด13 ตุลาทะเลาะกันไอเราดิแล้วกูเกิดวันไหนวะ นะจริงแล้วเราเกิดวันไหนเห็นไหมป้าบอก13 ตุลาพอในบัตรบอก13 พฤศจิกานี่ไม่ต้องเอาไกลเอาตัวอย่างแค่นี้นี่ความเป็นจริงแล้วตัวครูบาเองไม่รู้เลยว่าเราเกิดวันไหนเห็นไหมนี่ขนาดวันเกิดตัวเองยังไม่รู้เลยนี่ความจริงอะไรล่ะที่เราจะรู้ได้จริงๆสิ่งที่เป็นปัจจัตตังเขาเรียกว่ารู้ได้เฉพาะตนรู้จริงๆคืออะไรทุกข์นี่ทุกข์เวลาเราทุกข์ปุ๊บนี่ปัจจัตตังเลยเรารู้แจ้งเลยว่าเราทุกข์นะนี่คือความเป็นปัจจัตตังเข้าใจว่าปัจจัตตังไหมสิ่งที่เรารู้ได้เฉพาะตนเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าเราทุกข์หรือไม่ทุกข์แต่เรานี่แหละรู้เราโกหกหรือไม่โกหกเรารู้ถูกไหมหลอกตัวเองไม่ได้มีแต่คนปัญญาอ่อนที่หลอกตัวเองอยู่คนโง่นะตัวเองโกหกอยู่ก็พยายามบอก
คือหลอกตัวเองว่าตัวเองไม่ได้โกงเรียกว่าพวกปัญญาอ่อนนะไม่อยากปัญญาอ่อนอย่าโกหกนะ คนที่โกหกจะไม่ทำความชั่วเป็นไปไม่ได้ฟังไว้ให้ดีพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้บุคคลใดที่โกหกไม่ทำความชั่วนั้นไม่มีนี่พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ขนาดนี้เลยเห็นไหมเราอย่าหลอกตัวเองอีกเลยซื่อสัตย์กับตัวเองนะศีลต้องรักษาตัวเองซื่อตรงกับตัวเองอย่าหลอกตัวเองอีกเลยอย่าโกหกหลอกลวงตัวเองอีกเลยนะโกหกคนอื่นโกหกได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้หรอกนะหากยังโกหกตัวเองอยู่ยังไม่อาจหาที่จะพูดความจริงนะคนประเภทนี้ตายกี่ชาติก็ไม่พบธรรมะต้องให้นอนกอดชายพระเหลืองพระพุทธเจ้าอยู่ก็ไม่พบพระพุทธเจ้านี่เพราะฉะนั้นต้องเกิดความกตัญญูศีลนี่ต้องซื่อสัตย์กับตนเองใจตัวเองต้องเป็นศีลนะไม่สามารถที่จะหลอกลวงตัวเองได้ต่อไปจะผิดจะถูกก็ว่ากันไปตามผิดตามถูกละยอมรับพูดผิดก็ว่าพูดผิดแหละเอาเราจะไม่โกหกแล้วก็พูดไปแล้วนี่ก็ว่าไปแล้วเราจะให้ทำไงทีนี้ก็จะมีสติฝึกสติสำรวมระวังไว้อีกหากมันอยากโกหกก็เงียบเสียนั่นอย่างนี้เป็นผู้ฝึกตนไงทีนี้นี่ยังจะเป็นศีลก็เรียกศีลจริงๆนะทีนี้ป้าอยากให้ไปอยู่วัดนั่นแหละจะไปเลี้ยงเอาหรอไปอยู่ด้วยกันนะไปอยู่รุ่นนะจะให้บ้านหลังหนึ่งนะให้อาหารมีอาหารไม่มีเงินสักบาทก็อยู่ได้หลวงตาการันตีเลยที่นั่นไม่ต้องมีเงินสักบาทก็อยู่ได้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นน่ะนั่งดูลมอย่างเดียวเราไม่ได้ทิ้งพ่อทิ้งแม่ตัวเองนะเราชวนแล้วเพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เลิศที่สุดนะแต่พ่อแต่แม่จะเห็นหรือเปล่าแค่นั้นเองนะแม้แต่พระพุทธองค์เองนะผู้เป็นเมียพระพุทธเจ้านั่นนะบอกลูกให้มาขอสมบัติของพ่อนะพระพุทธเจ้าท่านก็ให้สมบัติชิ้นเลิศที่สุดให้กับพระราหุลคืออะไรรู้ไหมอานาปานสติให้ผ้าเหลืองลูกให้ลูกฝึกดูลมท่านไม่ได้ให้ปราสาทราชสว่างนะท่านไม่ได้ให้ทรัพย์สมบัติข้างนอกนะท่านกลับให้นี่กับบาทใบหนึ่ง ให้ผ้าเหลืองกับบาทใบหนึ่งแล้วก็ให้อานาปานสติแก่พระราหุลจนพระราหุลบรรลุเป็นพระอรหันต์บวชแค่7 วันอัศจรรย์ไหมล่ะท่านไม่ได้ให้ปราสาทราชวังนะเราถึงชวนพ่อชวนแม่นะชวนญาติพี่น้องมาอยู่วัดมาฝึกเพราะเราเห็นว่านี่เลิศที่สุดแล้วนี่ของดีจริงๆแล้วชวนแล้วกลับเลยถึงบอกแล้วไงว่าสอนยากตัวเองสอนยากที่สุดคนอื่นสอนได้หมดนะวันไหนเบื่อแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันนะได้ยินบ่ล่ะสิเลี้ยงเอาดอกไปตายญี่ปุ่นส่วนเจ้าของนั่นแหละว่าต้องส่วนอื่นส่วนเจ้าของ
ไม่ใช่อีกชวนไปที่ดีที่สุดแล้ว ที่เลิศที่สุดแล้วอีกคนนึงลงไปแล้วนะครูบาไม่ชวนไปอย่างอื่นหรอกนี่เลิศที่สุดแล้ว ไม่มีในเลิศกว่านี้นะเราไม่ชวนไปมีครอบครัวหรอกคบเราชวนไปคบกับตัวเองหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวนะถึงจะอยู่หลายคนก็ตาม แต่ต้องเดินเอง ฝึกตนเอง ไม่มีใครทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้พระพุทธเจ้าทำให้หมดแล้ว เธอจงเป็นลูกเป็นพระอรหันต์เถิดเนี่ย ถ้ามันให้กันได้นะพระพุทธเจ้าให้หมดแล้ว แต่ทำไมบวชกับพระพุทธเจ้าแล้วยังมีพระกะเลกะลาดอยู่นะมีทั้งผู้บรรลุธรรมและผู้ที่ไม่บรรลุธรรมเพราะมันให้กันไม่ได้ พระพุทธเจ้าเป็นเพียงแค่ผู้สอน ผู้บอกผู้ชี้ทางเธอต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราบอกเธอแล้วเธอต้องทำฉะนั้นหนทางนี้เธอต้องเดินคนเดียวนะไม่อยากเกิดก็ไม่อยากตายก็อย่าเกิดนะมีขาก็ปวดขาแล้วไม่อยากเกิดก็ไม่อยากตายก็อย่าเกิด เหตุของความตายคือการเกิดเข้าใจบ่ก็ย้อนเกิดนี่แหละมันถึงตายหลวงตาท่านพูดไว้คำหนึ่งท่านพูดว่าเทียนเล่มนี้มันถูกจุดตั้งแต่วันเกิดเทียนเล่มนี้มันถูกจุดตั้งแต่วันเกิดแล้วตอนเทียนมันยังไม่ดับเนี่ยตอนกูยังมีชีวิตอยู่เนี่ยให้พวกมึงรีบมาหาประโยชน์จากกูหากกูตายไปแล้วมึงจะไม่ได้อะไรจากกูหลวงตาท่านพูดไว้เทียนเล่มนี้มันถูกจุดตั้งแต่วันเกิดเข้าใจคำนี้ไหมมันพร้อมจะดับตลอดเวลาบางเทียนบางเล่มอาจจะไหม้จนสุดขี้เทียนนะเต็มอายุไขแต่บางเล่มอาจจะโดนลมเป่าดับก่อนนะบางเล่มอาจจะโดนอะไรมาเตะล้มดับก่อนยังไม่ทันสุดเล่มเลยนะเพิ่งจุดปุ๊บก็ดับปั๊บก็มีนะเด็กเนี่ยตายในท้องก็มีคลอดมาตายก็มีเดือนเดียวตายก็มี2 เดือนตายก็มีนะไม่ใช่ว่าแก่แล้วค่อยตายนะจริงไหมเนี่ยผมบอกว่าเทียนเล่มนี้มันถูกจุดตั้งแต่วันเกิดแล้วคนเรานี่อยากเกิดแต่ไม่อยากตายมันพอลูกหลานเกิดดีใจเย้ฉลองกันผูกแขนมันน่าสลดสังเวชมากกว่ามึงเกิดมาทำไมทุกข์ชิบหายโอ้ยครูบาก็ไม่รู้จะพูดเลยพูดแรงก็จะว่าแรงไปอีกแต่มันความจริงมันคือความเป็นจริงอ่ะถ้าเราไม่เห็นโทษของการเกิดนะเราจะไม่อยากไปฝึกตนเมื่อไรก็ตามเห็นโทษของการเกิดเห็นแล้วว่าเกิดมามันทุกข์คนประเภทนี้นะเหมาะสมแล้วที่จะฝึกปฏิบัติที่จะสนใจธรรมะเพื่อเข้าไปสู่การไม่เกิดเขาเรียกว่าเข้าไปสู่ความเป็นอมตะอมตะจริงๆไม่ใช่อมตะเล่นๆอมตะในที่นี้ไม่ได้พูดถึงร่างกายหรือธาตุสี่ที่เป็นอมตะแต่พูดถึงอมตะจริงความเป็นอมตะเป็นหนึ่งตัวนี้ไม่รู้จะอธิบายมันอธิบายไม่ได้แต่มันมีนะถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าไม่ประกาศไว้พระสงฆ์สาวกผู้ที่ไปรู้เห็นตามไม่ประกาศตามไม่ไปเป็นพยานของพระพุทธเจ้าศาสนาพุทธคงดับไปแล้วมันมีก็อยากให้
ทุกคนนะที่เข้ามาสนใจมาศึกษาธรรมะจงตั้งคำถามที่เป็นประโยชน์กับตนเองว่าเราเกิดมาหาอะไรกันแน่เราแสวงหาอะไรกันแน่อย่าทำเป็นเมื่อว่าเราจะไม่ตายตัวอย่างก็มีอยู่แล้วตัวอย่างมีอยู่แล้วอย่าเป็นม้ากระจ้อนอย่าเป็นม้าเขาเรียกว่าอย่าเป็นม้าลำปางจงเป็นม้าอาชาไนยม้ากระจ้อนเป็นยังไงรู้ไหมม้าอาชาไนยเป็นยังไงรู้ไหมม้าอาชาไนยหรือม้าศึกม้าที่มีกำลังมีปัญญาเพียงแค่ได้ยินว่ามีภัยมาประเภทนี้หนีก่อนละประเภทที่สองต้องให้เห็นว่าม้าตัวข้างๆโดนประตักโดนหอกแทงโดนธนูยิงก่อนถึงรีบวิ่งหนีม้าประเภทที่สามต้องให้มันแทงตัวเองก่อน ธนูนี่ต้องเสียบตัวเองก่อนประตักต้องแทงตัวเองก่อนถึงจะรีบวิ่งหนีม้าประเภทที่สี่มันแทงแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเลย เราเป็นม้าประเภทไหนตัวอย่างก็มีนะยิ่งคนเป็นหมอนี่นะยิ่งเห็นเป็นพยาบาลยิ่งเห็นชัดแต่ว่าเราไม่เคยน้อมเข้ามาใส่ตนครูบานี่ไปโรงพยาบาลครูบาไปเห็นคนนอนป่วยอยู่ที่ห้องรวมเรานี่อยู่ไม่ได้ใจมันวิวน้ำตานี่นองหน้าเราเห็นว่าเราจะเป็นเช่นนั้นเห็นว่าตัวเองจะเป็นอย่างนั้นแน่นอนล่ะไม่วันใดวันหนึ่งเราจะเป็นอย่างนั้นทำยังไงเราถึงจะไม่เป็นอย่างนี้บ้ากลับเห็นอย่างนั้นกลัวไม่ตายด้านนะแต่พวกพยาบาลพวกหมอที่อยู่กับโรงพยาบาลอยู่กับคนป่วยมักหลงลืมเห็นเป็นความเคยชินและตายด้านเพราะไม่เคยน้อมเข้ามาใส่ตนเองว่าตนเองจะเป็นอย่างนั้นรู้ไหมทำไมพระพุทธเจ้าท่านถึงสะเทือนใจมากเรื่องนี้เพราะว่าท่านไม่เคยเห็นเลยในวังนั้นเขาเนรมิตให้มีแต่สิ่งดีๆสวยงามเท่านั้นคนป่วยคนที่แก่ง้ำเหงือกคนที่เจ็บไข้เป็นโรคนั้นโรคนี้เขาจะคัดออกให้หมดนะด้วยอำนาจของกษัตริย์สามารถสั่งได้พระพุทธเจ้าท่านจึงไม่เคยเห็นคนแก่ง้ำเหงือกแก่ปกติธรรมดาเห็นแต่ไม่ใช่ว่าแก่งอมจนหลังขดหลังแข็งหลังงอมอย่างนั้นท่านไม่เห็นป่วยอ่อนๆแอดๆนิดหน่อยท่านเห็นแต่ป่วยจนเป็นโรคนอนโทรมท่านไม่เคยเห็นคนตายถึงตรงพูดถึงไม่มีทางได้เห็นเห็นไหมพอท่านได้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะใจมันสะเทือนมากขนาดเรารู้อยู่ขนาดนั้นนะว่ามีคนแก่คนเจ็บคนตายนะเราไปเห็นแค่นั้นเรายังสะเทือนใจเมื่อก่อนนี่ครูบาบวชสมัยเรียนอยู่ปี3เราเห็นคนแก่ไปวัดเนี่ยนั่งโอ้ยหลังขดหลังแข็งมือก็อย่างเงี้ยขาก็เหยียดไปข้างหน้าเพราะมันนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิไม่ได้บางคนก็นอนสวดมนต์เรากินข้าวไปเราฉันข้าวไปเราร้องไห้ไปจนพระท่านถามว่าเป็นนี่ยังครูบาเราก็ไม่ตอบเพราะเรารู้ว่าเราจะเป็นอย่างนั้นเราต้องเป็นอย่างนี้แน่เราต้องเป็นอย่างนี้แน่เราหนีไม่พ้นแน่เราต้องเป็นอย่างนี้แน่ครูบากลับเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันน้อมเข้ามาใส่ตนเองเราจะไม่เอาเราไม่อยากได้ทำยังไงล่ะนะก็ต้องหาต้นเหตุว่าเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเห็นไหมแต่บางทีมันก็เพลินลืมไปพอมีคำถามแล้วไม่ยอมหาคำตอบอารมณ์อื่นมากบก่อนลืมไปด้วยความที่ยังไม่เคยศึกษามันยังไม่ทุกข์จริงๆทุกข์แต่พอทนได้
มันยังไม่ทุกข์จริงๆพอมันทุกข์จริงๆนี่โอ้ยหนีไม่พ้นหรอกนะก็อยากให้ญาติธรรมเรานะหันมามองตนเองครูบานั่งมองอยู่นี่ก็แต่ละคนนี่ก็โอ้ป้าจะนินทาป้าตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่ง เมื่อก่อนว่าให้แก่ก่อนค่อยจะไปวัดตอนนี้ยังไม่แก่ไม่ไปหรอกให้แก่ก่อนค่อยจะไปวัดวันนี้ไปถามแม่ชีเจิ้นชวนไปอยู่วัดบอกว่าไปไม่ได้หรอกปวดขา แล้วก็โอ้ยเบิดคำสีเบาฮะเมื่อก่อนว่าให้แก่ก่อนค่อยจะเข้าวัดพอแก่แล้วก็ไปไม่ได้หรอกปวดขากลัวเป็นภาระว่าอย่างนั้นนะอย่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะ ยิ่งแก่เลยยิ่งควรไปรู้สึกตัวไหนไปตอนนั้นฝึกนะเนี่ยรถมันใกล้จะพังแล้วเอาไปหาสมบัติซะเอาไปหาสมบัติชั้นเลิศซะมั่นใจหรือยังว่าตัวเองตายแล้วจะไปไหนฮะมั่นใจหรือยังว่าตัวเองตายแล้วจะไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วได้มั่นใจหรือยังตัวครูบาเองภาวนาจนมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองจะไปเกิดที่ไหนและภาวนาไปจนถึงว่ากล้าบอกเลยว่าตัวเองจะไม่เกิดก่อนที่มันจะเห็นว่าตัวเองไม่เกิดมันต้องรู้ว่าตัวเองไปเกิดที่ไหนก่อนนะเรารู้เลยว่าเราไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วแล้วเราจะรู้เลยอะไรเป็นเครื่องรับรองศีลในเมื่อเหตุอย่างนี้ไม่มีผลอย่างนี้จึงไม่มีเราจึงกล้าพูดเลยว่านรกนี่บายบายไม่มีทางไม่มีทางนะเราบอกเลยเรากล้าเราอาจหาได้ถึงขนาดนั้นว่าดวงจิตของเรานี่ต่อให้เราตายลงไปนะนรกนี่บายบายไม่ได้กินหรอกนะเพราะเหตุไปสู่โลกที่ชั่วเราไม่ทำแล้วไม่มีเหตุนั้นแล้วสามารถจนบอกได้ว่าตัวเองไปเกิดอยู่ในภพภูมิไหนหนึ่งมั่นใจด้วยจนท้ายที่สุดสามารถมั่นใจได้อีกว่าตัวเองนี้ไม่เกิดมันอาจหาได้ถึงขนาดนั้นมันดูที่เหตุไม่ได้ดูที่ผลเลยดูเหตุรู้ผลเนี่ยเรามั่นใจหรือยังว่าเราตายแล้วจะไม่ตกไปสู่โลกที่ชั่วนะนี่คือเป้าหมายแรกของนักปฏิบัติธรรมะนักศึกษาธรรมะนะใจนะวันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะก็สมควรแก่เวลาแล้วแหละวันนี้ก็พอสาธุ